ในตอนที่แล้วนะคะเราพาไปเที่ยวที่ถ้ำกันเฮรีในมุมไบค่ะที่เป็นถ้ำพุทธในยุคแรกๆราวพุทธศตวรรษที่3นะคะในคลิปนี้เราจะมาเที่ยวที่ถ้ำอัญชันตาค่ะถ้ำอัญชันตานี่เป็นยุคหลังจากถ้ำกันเฮรีนะคะโดยเราต้องเดินทางออกจากมุมไบมายังเมืองอลังกบัตค่ะย้อนขึ้นกลับไปในยุคก่อนหน้านะคะในยุคราวพุทธศตวรรษที่2ประมาณ200ปีก่อนคริสตกาลค่ะหรือประมาณคศที่100นะคะหลังยุคอโศกดินแดนแห่งนี้ก็เรียกว่าเดคคานค่ะหมายถึงที่ราบสูงทางใต้ของชมพูทวีปนะคะหรือภาษาบาลีก็เรียกว่าทักขินาบทค่ะในช่วงเวลานั้นอินเดียแบ่งออกเป็น2ภาคใหญ่นะคะคือทางเหนือเรียกว่าฮินดูสถานและทักขินาบทคือทางใต้ค่ะพุทธศาสนายังรุ่งเรืองมากในยุคนั้นนะคะพบการสร้างวัดถ้ำอชันตาซึ่งเรียกตามหมู่บ้านในถิ่นที่พบถ้ำนั้นชาวบ้านในถิ่นนี้เป็นชาวอันทละค่ะจากการค้นหาข้อมูลในหลายแหล่งนะคะการก่อสร้างถ้ำอชันตาจะมีอยู่2ยุคค่ะในยุคแรกก็ราวปีพ.ศ. 350-400นะคะอยู่ในช่วงราชวงศ์สาตวาหนะซึ่งคาบเกี่ยวกับการสร้างถ้ำกันเฮรีด้วยค่ะเนื่องจากการก่อสร้างวัดถ้ำได้รับการสนับสนุนทั้งจากราชวงศ์ชนชั้นสูงและพ่อค้าการสร้างถ้ำกันเฮรีที่อยู่ในเส้นทางการค้าและใกล้เมืองเพื่อการแวะพักและเป็นแหล่งศึกษาพุทธศาสนาในยุคนั้นนะคะส่วนการสร้างวัดถ้ำที่อชันตาอันเป็นสถานที่ที่ห่างไกลจากเมืองก็เพื่อเป็นแหล่งสงบทางจิตใจโดยในยุคนี้จะเป็นยุคของทางเถรวาทนะคะที่ยังไม่มีรูปปั้นเคารพของพระพุทธเจ้าถ้ำยุคแรกของอชันตานะคะจะประมาณปี550ถึงประมาณ650หรือก่อนคริสตกาล200ปีถึงคศ100ค่ะโดยถ้ำในยุคแรกนะคะจะสร้างอยู่บริเวณตรงกลางก่อนนะคะคือถ้ำที่9ที่10 12 13 14และ 15A นะคะส่วนใหญ่ก็เป็นวิหารที่พักของพระสงฆ์นะคะลักษณะสำคัญก็คือผสมผสานศิลปะแบบธรรมชาติและศิลปะอินเดียโบราณส่วนวิหารสงฆ์นะคะก็จะเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ที่ใช้ในการศึกษาธรรมแล้วก็ภาวนาในชีวิตประจำวันนะคะเปรียบก็เหมือนกุฏิสงฆ์บ้านเราเนี่ยค่ะเป็นกุฏิของพระนะคะแล้วก็บางส่วนก็ได้พังไปแล้วค่ะมีไจตยะอยู่คือถ้ำที่9ถ้ำที่เป็นไจตยะนะคะหรือเป็นวิหารเจดีย์จะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมแล้วก็สักการะสถูปหรือเจดีย์ค่ะมีทางเดินเวียนรอบๆนะคะโดยมีเสาอยู่ด้วยค่ะครับตรงนั้นแหละครับตรงเสาจะเป็นภาพวาดสีผนังนะคะแต่ว่าจะค่อนข้างมาเด้อฮัลโหลตรงนี้น่าจะเจาะสะท้อนแสงค่ะใช่เขาใช้เวลาหลายปีค่อยๆขุดนะแล้วก็สลักทีละก้อนเป็นหินก้อนเดียวใช่ไหมค่อยๆเจาะกลับไปเป็นถ้ำที่14ก็คนนี้เหมือนกันเป็นถ้ำที่มีขนาดเล็กค่ะน่าจะเป็นแค่นี้นะแต่ไม่เห็นอะไรอันนี้ถ้ำที่15นะคะโดยจะมีถ้ำที่15นะคะที่จะค้นพบภายหลังแฝงอยู่กับถ้ำที่15ค่ะโดยถ้ำที่15นี้ก็จะเป็นทั้งยุคเถรวาทและยุคมหายานนะคะบางถ้ำจะเห็นว่ายังตกแต่งไม่เสร็จบางถ้ำก็เริ่มขุดนะคะนี่ค่ะถ้ำนี้ก็ถูกสร้างโดยหลายๆกลุ่มนะคะเช่นกษัตริย์ขุนนางพ่อค้าหรือพุทธมามกะที่มีความศรัทธานะคะ
ก็จะทำให้มีความแตกต่างกันระหว่างความเล็กความใหญ่แล้วก็ความสวยงามความวิจิตรในการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะการสร้างถ้ำเป็นงานที่ต้องใช้ทรัพยากรและแรงงานจำนวนมากนะคะจึงสะท้อนถึงอำนาจและความมั่งคั่งของราชวงศ์ค่ะหลังจากนั้นเมื่อราชวงศ์สาตวาหนะสิ้นสุดลงนะคะหรือเสื่อมอำนาจลงการก่อสร้างวัดถ้ำอชันตาก็ถูกทิ้งร้างมานานถึงเกือบ400 กว่าปีค่ะต่อมาในยุคราชวงศ์วาคาตกะนะคะวาทาตกะปกครองอินเดียตอนกลางถึงตะวันตกระหว่างคริสตศตวรรษที่3 ถึง 5ค่ะอาณาเขตครอบคลุมรัฐมหาราชและส่วนหนึ่งของรัฐมัธยประเทศในปัจจุบันนะคะเป็นราชวงศ์ที่มีอำนาจแข็งแกร่งและมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับราชวงศ์ศรีวงศ์หรือสหวัตนะและราชวงศ์กุปตะค่ะราวกลางยุคศตวรรษที่3หรือปีพ.ศ. 800ก็ได้มีการสร้างถ้ำต่อจากราชวงศ์สาตวาหนะที่อชันตาหรืออชันตานะคะสนับสนุนงานศิลปะและศาสนาอย่างจริงจังโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ำที่16ซึ่งเป็นถ้ำพุทธวิหารที่ใหญ่และงดงามที่สุดในกลุ่มถ้ำอชันตาค่ะถ้ำที่16มีจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นตัวอย่างของศิลปะมหายานที่ปราณีตและมีชีวิตชีวาค่ะความเปลี่ยนแปลงทางศิลปะนะคะภาพจิตรกรรมฝาผนังในถ้ำอชันตาช่วงวาคาตกะนี้มีความละเอียดและมีความวิจิตรอย่างมากค่ะรูปแบบศิลปะมีการผสมผสานระหว่างสไตล์ท้องถิ่นกับอิทธิพลจากศิลปะกรีกโรมันและเปอร์เซียใช้เทคนิคการลงสีที่มีชีวิตชีวาและคงทนเช่นการใช้สีแดงสีเหลืองและสีดำการสนับสนุนของราชวงศ์วาคาตกะช่วยให้พุทธศาสนายังมีบทบาทสำคัญอยู่ในภูมิภาคนี้นะคะการสนับสนุนศิลปะพุทธมหายานในถ้ำอชันตาจะช่วยให้ถ้ำเหล่านี้กลายเป็นศูนย์กลางของจิตวิญญาณและการศึกษาค่ะเดี๋ยวจะแยกให้เห็นในแต่ละถ้ำจุดเด่นของแต่ละถ้ำนะคะถ้ำหนึ่งนะคะถือว่าเป็นงานที่โดดเด่นทางด้านจิตรกรรมฝาผนังนะคะซึ่งมีทั้งเรื่องของชาดกแล้วก็ภาพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรและพระไวยโรจนพุทธาค่ะนอกจากนั้นยังมีห้องโถงที่ใหญ่แล้วก็มีเสาหินที่สลักสวยงามนะคะซ้ำที่2นะคะก็มีจิตรกรรมฝาผนังและที่แสดงฉากชีวิตประจำวันนะคะมีภาพของพระแม่ลักษมีและพระอุมาศิวะที่แสดงการผสมผสานกันระหว่างพุทธและพราหมณ์นะคะจิตรกรรมก็เป็นจิตรกรรมที่มีรายละเอียดสูงค่ะถ้ำที่3ยังเป็นถ้ำที่สร้างไม่เสร็จนะคะถ้ำที่4เป็นถ้ำที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มค่ะมีโถงขนาดใหญ่เสาสลักที่สวยงามนะคะมีพระพุทธรูปประทับนั่งบนบัลลังก์แต่ว่าถ้ำนี้ไม่มีจิตรกรรมฝาผนังมากนักค่ะถ้ำที่5ยังสร้างไม่เสร็จนะคะแต่จะแสดงเทคนิคของการเจาะถ้ำค่ะถ้ำที่6เป็นวัดถ้ำ2 ชั้นนะคะชั้นบนชั้นล่างมีพระพุทธรูปและมีพระพุทธรูปประทับนั่งอยู่ท่ามกลางอัครสาวกค่ะและห้องพักพระค่ะถ้ำที่7นะคะเป็นวัดถ้ำที่มีภาพแกะสลักพระพุทธรูปในซุ้มโค้งมีห้องเล็กๆสำหรับทำสมาธิด้วยค่ะด้านบนนี้นะคะจะเป็นห้องที่เข้าไปถ้ำที่8นะคะเป็นถ้ำยุคเถรวาทค่ะค่อนข้างจะพังนะคะเชื่อว่าเป็นการสร้างช่วงต้นพุทธศตวรรษที่3ค่ะถ้ำที่9นี้เป็นถ้ำในยุคของเถรวาทนะคะคาดว่าจะสร้างในเถรวาทตอนปลายค่ะโดยทางเข้ามีซุ้มประตูสูงแบบตะวันตกนะคะโถงยาวและแคบเสาหินมีทั้งหมด23 ต้นค่ะเพดานโค้งแบบเรือค่ะ
ดีย์อยู่ปลายโถงนะคะ ไม่มีพระพุทธรูปบนเจดีย์ค่ะ เพราะเป็นยุคเถรวาทนะคะ มีการสร้างจิตรกรรมของมหายานวาดเพิ่มภายหลังนะคะราวคริสตศตวรรษที่ 5 ค่ะ เช่นภาพพระพุทธเจ้าภาพพระโพธิสัตว์นะคะสันนิษฐานว่าถ้ำนี้เคยใช้ต่อในยุคมหายานนะคะ แล้วก็มีการปรับและก็ตกแต่งใหม่ค่ะถ้ำวิหารจตยะอีกแห่งนะคะเป็นถ้ำที่ 10 ค่ะ สร้างในสมัยเดียวกับถ้ำที่ 9 นะคะอันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะถ้ำที่ 11 ถึง 15 นะคะก็เป็นถ้ำขนาดเล็กค่ะ แล้วก็ยังไม่สมบูรณ์มากนักส่วนใหญ่ก็เป็นการสร้างในยุคแรกค่ะแล้วก็เป็นถ้ำเถรวาทค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อถ้ำที่ 16 นะคะถ้ำที่ 16 ถือเป็นผลงานยุคแรกของยุคมหายานนะคะเป็นวิหารขนาดใหญ่ค่ะเจาะลึกเข้าไปในหน้าผานะคะพร้อมเสาหินสี่เหลี่ยม20 ต้นค่ะรอบห้องมีห้องย่อยสำหรับพระสงฆ์ในการใช้ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็มีศาลเจ้าประดิษฐานพระพุทธรูปรวมถึงมีจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะคะต่อไปนะคะถ้ำที่17โอ้โน่สวยมากเลยมันดาราวัดมันดาราInside no video, here, here. Okay? Here. ต่อมาเป็นถ้ำที่ 17 นะคะเป็นแหล่งรวมเรื่องของชาดกมากที่สุดค่ะก็คือมีจันทรกีรติชาดกนะคะมีสุทนทกุมารแล้วก็มีวิทูลปัดดิษฐ์ชาดกภาพการเสวยสุขในสวรรค์นิมานวัตถุนะคะถ้ำที่ 18 เป็นถ้ำเล็กนะคะใช้เป็นห้องสมาธิถ้ำที่ 19 เป็นถ้ำจตยะอีกถ้ำหนึ่งนะคะมีโถงสูงแล้วก็มีหลังคาโค้งและเจดีย์ค่ะมีพระพุทธรูปยืนด้านหน้าเจดีย์เป็นสัญลักษณ์ของพุทธมหายานนะคะซึ่งต่างจากถ้ำที่ผ่านมาที่เป็นของทางเถรวาทค่ะถ้ำที่ 20 เป็นถ้ำขนาดเล็กนะคะถ้ำที่ 21 เป็นวิหารนะคะมีลักษณะตกแต่งอย่างเรียบง่ายค่ะมีโถงเป็นสี่เหลี่ยมนะคะมีเสาหินเรียงรายแล้วก็มีห้องเล็กรอบผนังค่ะมีพระพุทธรูปประทับนั่งเป็นศิลปะแบบวากาตกะช่วงปลายนะคะจิตรกรรมฝาผนังไม่มีมากนักนะคะเน้นประติมากรรมค่ะนี่ถ้ำที่ 22 นะคะถ้ำที่ 22เราจะเดินต่อไปยังถ้ำที่ 23ถ้ำที่ 23 ก็คล้ายๆกันนะคะเป็นถ้ำที่สร้างไม่เสร็จค่ะหยุดกลางคันค่ะนี่เป็นโถงใหญ่นะคะยังมีการเจาะผนังพื้นฐานแล้วก็มีเสาระเบียงด้านหน้าดูแล้วเหมือนตั้งใจให้เป็นวัดถ้ำขนาดใหญ่นะคะแต่ผนังภายในเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จก็คือยังมีลักษณะหยาบแล้วก็ไม่มีลวดลายค่ะข้างในก็คือไม่พบพระพุทธรูปภายในนะคะก็แสดงว่ายังไม่ทันเริ่มงานตกแต่งเลยค่ะก็ถูกละทิ้งซะก่อนถ้ำที่ 24 นะคะเป็นวิหารถือว่าเป็นใหญ่ที่สุดในอชันตานะคะ
คือสร้างช่วงท้ายของยุควากาตกะแต่ว่าสร้างไม่เสร็จนะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่ตกแต่งไปแล้วนะคะถ้ำที่ 24 นี่วางแผนใหญ่กว่าถ้ำ 4 และถ้ำ 1 นะคะโถงใหญ่มีเสาหินเรียง2 แถวดูสูงสง่างามนะคะ มีพระพุทธรูปประทับนั่งบนบัลลังก์พร้อมด้วยอัครสาวกและเทพเจ้าค่ะผนังบางส่วนก็ตกแต่งแล้วนะคะเช่นลวดลายทางเข้าลายกรอบหน้าต่างศิลปะก็เน้นความแข็งแรงเริ่มมีความซับซ้อนนะคะแต่พบร่องรอยที่หยุดกลางคันนะคะภายในห้องพักพระสงฆ์เนี่ยค่ะรวมถึงสะท้อนความรุ่งเรืองที่หยุดลงกระทันหันนะคะถ้ำสุดท้ายนะคะถ้ำที่26ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ26ค่ะเป็นถ้ำวิหารขนาดใหญ่นะคะเป็นใจตยะค่ะมีพระพุทธรูปนอนขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีภาพแกะสลักที่ละเอียดมากแล้วก็สมบูรณ์มากค่ะสำหรับถ้ำนี้ถือว่าเป็นถ้ำขนาดใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะคะถ้ำที่ 27 นะคะเป็นวิหารใช้ร่วมกับถ้ำที่ 26 ค่ะส่วนถ้ำที่ 28 ก็สร้างไม่เสร็จนะคะถ้ำที่ 29 เป็นใจตยะค่ะเริ่มสร้างแต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะคือเป็นยุคปลายของราชวงศ์วากาตกะแล้วค่ะในเอกสารวิชาการหรือท้องถิ่นบางแหล่งนะคะก็พูดว่ามีถ้ำที่ 30 ด้วยค่ะก็คือเรียกถ้ำเล็กๆทางซ้ายสุดของหน้าผานะคะว่าเป็นถ้ำที่ 30แต่เป็นถ้ำที่มีการเจาะเพียงเล็กน้อยค่ะแล้วก็ไม่ได้ขุดต่อก็คือเป็นถ้ำที่ถูกทิ้งนะคะไม่ได้สร้างค่ะนักโบราณคดีทั่วโลกจึงสรุปว่าถ้ำอชันตามีทั้งหมด29ถ้ำนะคะแกะสลักอยู่บนหน้าผาหินบะซอรูปเกือกม้าริมแม่น้ำวามูลาค่ะเมื่อราชวงศ์วากาตกะสูญเสียอำนาจในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 5 นะคะหลังจากนั้นพุทธศาสนาก็เริ่มเสื่อมความนิยมในอินเดียกลางในขณะที่ศาสนาฮินดูก็กลับมารุ่งเรืองการสร้างวัดถ้ำพุทธในอชันตาก็ค่อยๆหยุดลงนะคะและเปลี่ยนไปเน้นถ้ำฮินดูที่อื่นเช่นถ้ำเอโรลาถ้ำอชันตาหรืออชันตาถูกค้นพบอีกครั้งในปีค.ศ. 1819 นะคะโดยในทหารอังกฤษชื่อจอห์นสมิธค่ะระหว่างที่ทำการล่าสัตว์นะคะซึ่งในขณะนั้นถ้ำถูกทิ้งร้างแล้วก็ถูกป่าทึบปกคลุมนะคะแล้วก็ถูกลืมเลือนไปหลายทศวรรษนะคะถ้ำอชันตาจึงเป็นหลักฐานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในอินเดียนะคะและก็เป็นต้นแบบของศิลปะพุทธในเอเชียอื่นๆเช่นทิเบตจีนญี่ปุ่นและก็ไทยการไปเที่ยวถ้ำอชันตานะคะช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเที่ยวถ้ำก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคมนะคะเขาจะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นสบายค่ะแล้วก็ไม่ควรไปในวันเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจำนวนมหาศาลค่ะตัวถ้ำเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะค่าเข้าชมถ้ำอยู่ที่600รูปีหรือประมาณ250 บาทต่อคนนะคะถ้ำอชันตานี้มีขนาดใหญ่มากนะคะอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันในการรับชมหมดทุกถ้ำนะคะแล้วก็ท่านที่มีสุขภาพไม่แข็งแรงอาจจะเดินได้ไม่หมดทุกถ้ำนะคะถ้ำอชันตานะคะจะเป็นถ้ำที่มีเฉพาะพุทธศาสนานะคะบางคนอาจจะสับสนกับถ้ำเอโรลานะคะซึ่งถ้ำเอโรลาเนี่ยจะมีหลายลัทธิความเชื่ออยู่ด้วยกันนะคะแสงทองเรืองรองแล้วขาดเรื่องราว
โทสันงามล้ำยืนสงบหอวิหารเก่าแก่ฝ่าเวลามานับสัปดาห์สีสันเลือนลางแต่ความหมายยังมั่นคงแม่น้ำไหลหลั่งดังเสียงธรรมก้องใจจะรึกไว้บนฟ้าสิ้นและศรัทธาพันปีไม่เลือนหายดังพุทธธรรมคงอยู่ข้ามการเวลาส่งนำทางมนุษย์ไปธรรมชันตามิอาจจางหายในใจองค์พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง